นะคะวันนี้นะคะแบมบี้นะคะจะมารับคำท้านะคะเป็นแท็กหนึ่งนะคะที่แบมบี้แคปหน้าจอไว้นะคะแท็กนี้นะคะได้รับคำท้ามาจากนี่คนนี้รู้จักนะคะใครพี่พิงค์นั่นเองนะคะเพราะว่าพี่พิงค์นะคะคือบอกว่าทุกคนที่อยากทำนะคะซึ่งเราอยากทำมากนะคะก็แท็กอันนี้คือโทรศัพท์ย่านะคะขโมยมาค่ะก็เรานะคะก็ CR ก็เดี๋ยวเราจะให้ดูกันนะแท็กแรกนะคะจะเป็น What do you like Squishy tag นะคะมีคำถามอยู่8ข้อนะคะแล้วก็8ข้อนะคะแล้วก็สำหรับ CR นะคะก็จะเป็นอันนี้คนนี้เลยนี่เห็นไหม CR นะคะนี่นะก็เราจะเขียน CR ไว้ใต้ description box นะคะก็เดี๋ยวเราไปดูคำถามข้อแรกกันเลยนะคะคือเราพูดเลยนะเราเนี่ยถ้าไม่มีคนท้าก็เงียบไปเลยแต่ว่าถ้าแบบท้ามาคนนึงนี่คือเราเหลือแท็กนี้แล้วก็แท็กที่เราอยากทำอีกเรื่อยๆแล้วก็คุณแก้มนะคะท้าเพสกูชี่แท็กเรามานะคะซึ่งเราต้องทำคือเราดูคลิปเมื่อกี้นะคะแล้วเราก็นึกในใจไม่มีแล้วหรอกช่องแรกนะคะที่เราจะท้าไม่มีหรอกแบมบี้ชาแนลโดนอีกแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูคำถามข้อแรกกันนะคะชอบสกูชี่ชิ้นไหนที่สุดในคอลเลกชันนะคะข้อแรกขออภัยค่ะก่อนที่จะมาตอบคำถามก็ชอบสกูชี่ชิ้นไหนในคอลเลกชันนะคะแล้วก็เลือกมาเป็นชิ้นนี้เลยเนาะมิลลี่เวลไอบูมนะคะคือเมื่อกี้ที่ขออภัยนี่คือเราไม่รู้ว่าตัวเองจะพูดอะไรนะคะสโลว์มากแบตก็จะหมดโอ้คือวันนี้อาจจะลง2คลิปนะคะอาจจะเป็น2แท็กเนาะข้อที่2นะคะเลือกสกูชี่แบรนด์ที่ชอบมา4แบรนด์นะคะค่ะก็แบรนด์แรกที่เราเลือกนะคะก็จะเลือกเป็นแบรนด์ไอบลูมนะคะแบรนด์ที่2นะคะเป็นพูนิมารุนะคะแบรนด์ที่3นี้นะคะเราไม่มีเป็นตัวอย่างนะคะแต่เราชอบมากนะคะคือแบรนด์อีลิกนะคะแบรนด์ที่4เราก็ไม่มีนะคะก็เป็นแบรนด์คาเฟ่ดีเอ็นนะคะข้อที่3นะคะเลือกสกูชี่ชอบสกูชี่แบบใดนะคะยกตัวอย่างมา3แบบนะคะก็อันแรกนะคะก็ชอบเป็นพวกคาแรคเตอร์นะคะ2นะคะชอบเป็นพวกอาหารนะคะอาหารนี่ก็จะรวมอยู่ในคาแรคเตอร์ที่เป็นอาหารเหมือนโดนัทคิตตี้เลยนะคะเป็นอาหารเนาะ3นะคะก็จะเป็นผลไม้เนาะของเซนชิอิหร่านนะคะตัวนี้เราได้มาเนาะข้อต่อไปนะคะระหว่างไอบลูมกับคิวตี้ครีเอทีฟนะคะคือจะเลือกอะไรเราไม่มีคิวตี้มีแต่ก๊อปคิวตี้นะคะก็ระหว่างไอบลูมกับคิวตี้เลือกอะไรนะคะเราก็ขอเลือกเป็นไอบลูมนะคะเพราะเราชอบไอบลูมมากกว่าอยู่แล้วนะก็ข้อต่อไปนะคะเป็นข้อที่5นะคะเวลาอัดคลิปใช้โทรศัพท์หรือกล้องแบบใดถ่ายนะคะคือเราใช้โทรศัพท์นะคะเป็นโทรศัพท์รุ่นนี้เห็นไหมเป็น Samsung Galaxy Core 2นะคะก็เป็นรุ่นที่เก่ามากๆเลยแต่ว่าถามว่าทำไมกล้องมันอันนี้นะคะเพราะมีโคมไฟนะคะมาส่องไว้อยู่แล้วก็เปิดไฟในห้องหมดทุกดวงนะคะเวลาอัดคลิปเนาะค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นข้อต่อไปนะคะข้อที่6นะคะยกตัวอย่างสกูชี่ที่ชอบมา2อย่างนะคะก็เราก็ขอเลือกนะคะว่าเป็นเป็นอะไรเป็นคาแรคเตอร์กับอาหารนะคะคาแรคเตอร์นี่คือรวมอย่างนะคะต่อไปนะคะข้อที่7นะคะสกูชี่ชิ้นไหนเหมาะกับตัวเองมากที่สุดนะเราเลือกมาเป็นชิ้นนี้นะคะเพราะว่าเราก็คือหมีนะคะก็เพราะเรานี่นิสัยเราก็จะแบบเหมือนหมีเลยเพราะว่าหมีนะคะถ้าตอนน่ารักก็น่ารักใจสั่นเลยเหมือนตัวนี้น่ารักมากเลยใช่ไหมคะแต่ถ้าโกรธทีนี่คือแบบโกรธทีนี่คือมงต้องลงแล้วนะคะโกรธทีนี่คือหมีโกรธทีฆ่าคนได้นะคะแต่เราไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าถ้าโกรธแบบก็จะแบบขออนุญาตนะคะแบบประมาณนี้นะคะอันนี้ยังนิดเดียวนะแล้วก็สโลว์มากด้วยชอบมากอยากได้ก็ของเรานี่หว่า
ข้อที่ 8 นะคะ จะเลิกสะสมสกูชี่หรือไม่เพราะอะไรนะคะ อาจจะยังไม่เลิกสะสมนะคะ เพราะว่าสกูชี่เนี่ยมันก็มีแบบใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะคะ และในช่วงนี้แล้วทำให้เราเกิดกิเลสมากขึ้น แล้วก็ตอนนี้เรายังอยากเล่นอยู่นะคะแล้วก็เลยอาจจะยังไม่เลิกสะสมนะคะ ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ What do you like Squishy Tag นะคะ เดี๋ยว CR เราจะไว้ใต้ description box นะคะ ก็สำหรับคนที่เราจะท้าต่อนะคะท้าแพรโปโป้นะคะแพรโปโป้ค้างแท็กเรามา3แท็กแล้วนะคะเดียดี้นะคะเดียดี้ก็ค้างแท็กเรามา3แท็กธัญพรนะคะก็3แท็กแล้วก็แก้ม1808นะคะหรือว่าแก้มอายุมิคิคุนะคะหรือว่าแก้มอายุมิคิคุนะคะก็แก้มนี่คือทำแท็กให้เราแล้วนะคะ I am Squishy Tag นะก็ทำให้เราแล้วนะคะแล้วก็อย่าลืมทำแท็กนี้ด้วยนะคะก็ต่อไปนะคะเป็นใครอีกดีคนสุดท้ายนะคะคือทุกคนที่อยากทำนะคะหรือว่าทุกคนที่อยากทำนะคะอยากทำก็ทำได้นะคะแต่อย่าลืมให้ CR พี่คนนี้ด้วยนะคะเราอ่านไม่ออกนะไม่ก็โง่นั่นแหละค่ะก็จะเป็นคนนี้นะคะนี่เราขยาย CR ให้ CR นะคะไว้ตกค่ะก็จบไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูคลิปต่อไปนะคะจริงๆวันนี้ตั้งใจจะลง2คลิปนะคะเพราะว่าเราติดคลิปมา2คลิปเลยนะคะเดี๋ยวเราต้องไปรับคำท้าเพจ Squishy Tag อีกนะคะก็สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ